สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะคลิปนี้แอดรวบรวมซีรีส์ย้อนยุคน่าดูครึ่งปีแรกของปี 2026 มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันค่ะเริ่มต้นที่ซีรีส์ในช่วงต้นปีกันก่อนเลยนะคะซึ่งนั่นก็คือเรื่องดินแดนสร้างฝันซีรีส์อิงประวัติศาสตร์ยุคสาธารณรัฐที่ได้คู่พระนางอย่างหวงเสี่ยวหมิงมาประกบคู่กับเจ้าลี่อิงเล่าเรื่องราวช่วงต้นทศวรรษ 1980 หลังจีนเริ่มเปิดประเทศทำให้ทางการต้องการฟื้นฟูและพัฒนาเศรษฐกิจแต่โดยข้อจำกัดด้านงบประมาณทำให้งบส่วนกลางที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศไม่เพียงพอดังนั้นอำเภอผิงฉวนจึงล็อกเป้าตำบลเย่ไห่ซึ่งเป็นหน้าเป็นตาของอำเภอเพื่อเร่งพัฒนาการเติบโตทางเศรษฐกิจของท้องถิ่นจึงรับอาสาสมัครที่จะมารับภารกิจอันหนักอึ้งนี้ที่ก็ได้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นสาวสวยมากความสามารถและเขาผู้นำหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงได้รวมพลังกับชาวบ้านระดมความคิดบวกกับ1 สมอง 2 มือแม้ว่าอุปสรรคจะมากมายแค่ไหนแต่ด้วยความมุ่งมั่นและความร่วมมือของชาวบ้านหลายพันครอบครัวที่ไม่ท้อทำให้ต่อมาพวกเขาสามารถเปลี่ยนที่ดินเลียบชายฝั่งที่ห่างไกลกลายเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองได้ในที่สุดสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาชูมือชันสูตรฝาประธานภาค 2 ซีรีส์แนวย้อนยุคสืบสวนภาคต่อที่ได้คู่พระนางคู่เดิมอย่างหวังจือฉีและซูเซียวถงมาถ่ายทอดเรื่องราวหลังจากชูนักชันสูตรหลวงสตรีที่เก่งไม่แพ้ชายผู้มาพร้อมกับทักษะชันสูตรศพที่เป็นเอกลักษณ์ได้เป็นพระชายาของอันจวินอองและผ่านไปไม่กี่ปีเมืองฉางอันกับเกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครั้งทำให้พวกเขาทั้งคู่ในฐานะใหม่ใกล้ชิดมากกว่าเดิมเพิ่มเติมคือรักกันมากร่วมกับเหล่าสหายมากความสามารถที่มีอุดมการณ์เดียวกันซึ่งพวกเขาเป็นอนาคตและความหวังของต้าถังได้ร่วมมือกันอีกครั้งเพื่อสืบหาความจริงในคดีปริศนาจัดการกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังและปกป้องความสงบสุขของต้าถังเอาไว้ให้ได้ส่วนจะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ต้องไปดูกันสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาต้นไม้แห่งชีวิตที่ได้คู่พระนางยังหูเกอมาประกบคู่กับหยางจือเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวในช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 ท่ามกลางผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่ของที่ราบสูงชิงไห่อันห่างไกลซึ่งความสวยงามของธรรมชาติกำลังจะหายไปเพราะฝีมือของมนุษย์ที่หาผลประโยชน์จากผืนแผ่นดินแห่งนี้ในสถานการณ์ที่ความอยู่รอดไม่ใช่เรื่องง่ายทำให้เธอตำรวจจบใหม่ไฟแรงเด็กกำพร้าที่โตมาจากการเลี้ยงดูของสามีภรรยาคู่หนึ่งของที่นั่นถูกย้ายมาหน่วยลาดตระเวนภูเขาและได้ร่วมงานกับเขารองนายอำเภอหนุ่มหัวหน้าหน่วยลาดตระเวนทีมพิเศษที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อปกป้องธรรมชาติโดยเฉพาะชายที่คนในชุมชนเกรงใจเพราะเขายึดมั่นยุติธรรมและทุ่มเทสุดกำลังเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินแห่งนี้ที่ทั้งคู่มีอุดมการณ์เดียวกันตามไปลุ้นกันนะคะว่าภายใต้ภารกิจที่เต็มไปด้วยความยากลำบากรวมถึงข้อจำกัดด้านค่าใช้จ่ายอันตรายและความสูญเสียที่ต้องเผชิญพวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทาง iQIYI เรื่องต่อมาคดีพิศวงเสียงกระซิบในหมอกที่ได้คู่พระนางอย่างหวังซิงเว่มาประกบคู่กับไปลู่เมื่อท่านหญิงแห่งฝูชางที่โตมาจากการเลี้ยงดูของฮ่องเต้หลังจากที่สูญเสียครอบครัวไปผู้เป็นพ่อถูกใส่ร้ายจนต้องจบชีวิตตัวเองชดใช้บาปวันเวลาผ่านไปเธอได้อาสาเข้ากองสืบสวนของพระราชวังเรียนวิชาสืบคดีรวมถึงการต่อสู้ที่เบื้องหลังก็แอบสืบเกี่ยวกับการตายของครอบครัวมาโดยตลอดกระทั่งต่อมาได้เกิดเหตุคนร้ายลอบปลงพระชนองค์หญิงที่อาจสั่นคลอนต่อราชสำนักทำให้ฝ่าบาทมอบหมายให้เขารองเจ้ากรมโหราศาสตร์ผู้สุขุมรอบคอบและคาดเดาสถานการณ์ได้แม่นยำมาร่วมกับเธอเพื่อสืบคดีที่ต่อมาทั้งคู่กับค่อยๆพบว่าผู้บงการอยู่เบื้องหลังอาจเป็นคนในราชสำนักซึ่งซ่อนตัวตนในที่ลับและเตรียมการทุกอย่างไว้ตั้งแต่แรกอีกทั้งอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของครอบครัวเธอตามไปลุ้นกันนะคะว่าพวกเขาจะใช้ความสามารถยุติเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้อย่างไรใครชอบซีรีส์แนวสืบสวนไขคดีก็ไปดูกันสามารถรับชมได้ทางโยคูเรื่องต่อมาทะลุมิติตะลุยวังหลวงที่ได้คู่พระนางอย่างเฉิงเลยมาประกบคู่กับหวังชูหลันซีรีส์ย้อนยุคทะลุมิติที่ขายคำเก่งเมื่อประธานบริษัทและพนักงานออฟฟิศสาวต้องเข้ามาเป็นตัวละครของนิยายย้อนยุคในบทบาทฮ่องเต้ทรราชกับสนมตัวร้ายล่มเมืองตัวประกอบที่ต้องตุยทั้งคู่ดังนั้นพวกเขาจึงร่วมมือกันจากเบียร์ที่รอความตายเป็นฝ่ายรุกแทนเพื่อความอยู่รอดให้ถึงตอนจบแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นเมื่อพวกเขาได้รู้ว่านางเอกในนิยายก็ทะลุมิติมาเหมือนกันส่วนพระเอกในนิยายอย่างตวนอ๋องนั้นก็อยากจะคาดเดาและเขารับมือยากกว่าที่คิดไม่รู้ว่าเขาทะลุมิติมาไหมทำให้พวกเขาไม่สามารถไว้ใจใครได้ท่ามกลางวังหลวงที่เต็มไปด้วยอันตรายและอำนาจมืดที่ซ่อนอยู่แต่ความใกล้ชิดของทั้งคู่กับเป็นความสบายใจของกันและกันโดยไม่รู้ตัวจนมันได้เกิดเป็นเรื่องราวความรักที่พวกเขาได้เป็นตอนจบใหม่ให้สมบูรณ์ใครชอบซีรีส์เบาสมองต้องห้ามพลาดสามารถรับชมได้ทาง iQIYI เรื่องต่อมา
ที่ว่าการแห่งพิรุณโปรยเรื่องนี้ได้คู่พระนางอย่างโจอี้หรานมาประกบคู่กับเป่าซังเอินเล่าเรื่องราวของชายเจ้าจากสำนักฝ่ายธรรมะหญิงสาวที่ปรารถนาจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแต่เพราะการจากไปของอาหญิงที่ยอมต่อสู้เพียงลำพังช่วย6สำนักกำจัดจอมมารจนตัวตายทำให้ในรุ่นต่อมาเธอถูกส่งไปฝึกวรยุทธ์ตามธรรมเนียมของทุกสำนักที่สืบทอดมากว่า200 ปีและได้เจอกับเขานายน้อยลัทธิมารที่ซ่อนตัวตนในฝ่ายธรรมะแต่ต่อมาพวกเขากับพบว่าสำนักแห่งนี้ที่ยุทธภพต่างบอกว่ามีชื่อเสียงคุณธรรมกลับมีคนแอบฝึกวิชาต้องห้ามใช้ประโยชน์ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ส่วนตนรวมมือกับลัทธิมารทำร้ายคนกันเองซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการตายของอาหญิงเธอและครอบครัวเขาจนมันได้เกิดเป็นเรื่องราวความรักต้องห้ามที่ทั้งคู่อยากปกป้องกันและกันตามไปลุ้นกันนะคะว่าความรักความแค้นครั้งนี้พวกเขาจะยุติเรื่องราวทั้งหมดได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาลาหยกที่ได้คู่พระนางเคมีดีอย่างจางหลิงเฮ่อมาประกบคู่กับเทียนซีเว่ยซีรีส์ความรักแนวสงครามสุดฟินของครึ่งปีแรกที่กระแสทันโหมาแรงจนขึ้นฮอตเสิร์ชแบบถล่มทลายแล้วเรื่องราวของหญิงสาวสู้ชีวิตจากครอบครัวเคียงหมูที่สูญเสียพ่อแม่ไปทำให้เหลือแค่เธอกับน้องสาวอ่อนแอขี้โรคและยังถูกถอนมั่นจากชายที่เธอขายหมูส่งเรียนอีกแต่ท้อซะที่ไหนเธอก็ยังเชื่อหมูขายเลี้ยงตัวเองและน้องอยู่ดีกระทั่งได้บังเอิญช่วยชีวิตอูอันหูแม่ทัพผู้เก่งกาจที่บาดเจ็บสาหัสซึ่งเธอขุดขึ้นมาจากกองหิมะและยังแบกเขากลับมารักษาที่บ้านโดยไม่สนคำทัดทานของลุงกับป้าแต่เพราะผู้หล่อต่อให้เชือดหมูวันละ200 ตัวก็ยอมดูแลเอาใจใส่เก่งจนท่านโหของเราต้องปิดบังตัวตนและยอมแต่งงานปลอมๆกับเธอเพื่อตอบแทนบุญคุณช่วยชีวิตความใกล้ชิดมันได้เปลี่ยนเป็นความรักสุดอบอุ่นถึงแม้จะธรรมดาแต่ว่าท่านโหชอบมากจนไม่ยอมบอกฐานะตัวเองสักทีเสิร์ฟลูกปรุงจืดต่อหน้าเมียตลอดแต่ต่อมาเพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้ทั้งคู่ต้องต่อสู้เคียงข้างเพื่อปกป้องแผ่นดินและทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัวเรื่องนี้สนุกและฟินมากค่ะทุกคนเพราะเล่นปล่อยซีนหวานมาล่อคนดูตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงตอนจบก็ไม่มีแผ่วอยากรู้ว่าฟินแค่ไหนก็ต้องไปดูกันสามารถรับชมได้ทางiQIYI และ VTV เรื่องต่อมาพระทีปรักเหนือ2 ภพที่ได้คู่พระนางอย่างเฉินเฟยวีมาประกบคู่กับติลี่เลอปาเล่าเรื่องราวของราชินีปีศาจสาวพราวเสน่ห์แห่งหมื่นวิญญาณผู้มีชีวิตมายาวนานกว่า400 ปีทำหน้าที่รักษาสมดุลให้กับโลกวิญญาณและมนุษย์ซึ่งมีพลังแก่กล้าหาใครทัดเทียมแต่เธอกับดูโดดเดี่ยวรวมถึงสูญเสียประสาทสัมผัสไปเพียงต้องตามหาเจ้าของกระบี่มายาเจอและผูกคำสาปกับเขาให้ได้จึงจะทำให้สิ่งที่เสียไปของเธอกลับคืนมาเลยได้แต่ท่องเที่ยวมายังแดนมนุษย์อยู่บ่อยครั้งแต่ผ่านมาหลายปีกลับไม่มีวี่แววของสิ่งที่เธอตามหากระทั่งได้เจอกับเขาตวนซีแม่ทัพหนุ่มหล่อผู้มีอดีตลึกลับแต่กลับมีกระบี่ที่เธอตามหามาตลอดจึงหาทางเข้าใกล้เขาเพื่อสืบให้รู้ว่าเขาใช่เจ้าของกระบี่ที่เธอตามหาหรือไม่กระทั่งได้ผูกคำสาปกับเขาจนมันได้กลายเป็นชะตารักที่ผูกพันทั้งคู่เอาไว้ที่ต่อมามันได้กลายเป็นความรักซึ่งเต็มไปด้วยอุปสรรคความแตกต่างระหว่างมนุษย์และปีศาจรวมถึงเรื่องราวในอดีตที่ซ่อนอยู่สามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาบันทึกเกร็ดจันทร์เรื่องนี้นำแสดงโดยจุยจิงอีเถียนเจียรุ่ยเฉินตูหลิงและเจิงซุนซีซีรีส์ย้อนยุคแฟนตาซีที่ CG ดีงามอีกเรื่องเล่าเรื่องราวของปีศาจจิ้งจอกก้าวหางแสนซนสุดเจ้าเล่ห์ผู้มีอาคมวาจาศิษย์ถนัดเสแสร้งควบคุมด้วยวาจาเพื่อบรรลุเป้าหมายโดยไม่สนว่าต้องหลอกลวงหรือต้องเปื้อนเลือดไปมากมายเท่าไหร่เธอมีหน้าที่ทำตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จเท่านั้นและต้องห้ามมีความรักความผูกพันกับคนในภารกิจเด็ดขาดแต่การได้เจอกับเขาจีหลิงชายผู้ที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนใจดีอย่างที่เธอไม่เคยเจอมาก่อนจึงมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาแต่ต่อมาเธอกลับได้รู้ว่าเขาคือหุ่นเชิดไม้ที่เทพมังกรใช้ร่างกายตัวเองส่วนหนึ่งดัดแปลงขึ้นมาและภารกิจครั้งนี้ที่เธอและพี่สาวได้รับคือการกำจัดเทพมังกรเพื่อปลดปล่อยจิ๋วอิงผู้นำปีศาจที่ถูกผนึกไว้ให้กลับมาอีกครั้งดังนั้นจึงวางแผนเข้าใกล้ผู้ที่อยากกำจัดเทพมังกรเช่นกันซึ่งนั่นก็คือเขานักเวทอู่สื่อกวงแต่ทางต่อมามันได้เริ่มนำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวความจริงอันโหดร้ายในอดีตเป็นซีรีส์ที่แต่ละคนต่างซ่อนความเก่งกาจและเขี้ยวเล็บที่แหลมคมเอาไว้ใส่หน้ากากเข้าหากันเพื่อผลประโยชน์ของตนเองร้ายกาจมากเรื่องนี้คอสตูมสวย CG ปังนักแสดงคืองานดีมากสามารถรับชมได้ทางโยคูเรื่องต่อมาชูเฉียวจอมใจจารชนภาค 2ที่ภาคนี้ได้หลี่อินรุ่ยมาประกบคู่กับห่วงหยางเตี้ยนเถียนซีรีส์ภาคต่อที่ถ่ายทอดเรื่องราวของสถานการณ์ไฟสงครามความขัดแย้งทางการเมืองและการแย่งชิงอำนาจระหว่างแคว้นที่ทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อฮองเต้แห่งใต้ยงทรงระแวงในความเก่งกาจของเยวนศิลป์ยิงเป่ยซื่อจือจักเยียนเป่ยซึ่งเป็นเมืองบรรณาการที่ต่อสู้อย่างสุดกำลังเพื่อปกป้องแผ่นดินและกลับถูกสั่งกวาดล้างทั้งตระกูลโดยให้พระเอกแม่ทัพผู้เก่งกาจแห่งใต้ยงรับหน้าที่จัดการกับผู้เห็นต่างทำให้เกิดความเข้าใจผิดคิดว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของเขาจากสหายรักกลับกลายเป็นศัตรูที่เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดในทะเลสาบน้ำ
ำแข็งพระเอกได้รับบาดเจ็บสาหัสตกลงไปในถ่านน้ำแข็งส่วนนางเอกได้รับการช่วยเหลือแต่ความจำหายไปเยียนซวินจึงใช้โอกาสนี้สร้างเรื่องราวใหม่ให้เธอเชื่อว่าตนเองคือคู่มั่นเขากระทั่งความจำของเธอค่อยๆกลับคืนมาและค่อยๆรู้ความจริงจึงแกล้งความจำเสื่อมเพื่อวางแผนแก้แค้นเขาโดยมีพระเอกที่ทุกคนคิดว่าเสียชีวิตไปแล้วหลบซ่อนตัวในเงามืดคอยช่วยเหลือและปกป้องเธออยู่ห่างๆทำการเกมอำนาจที่เต็มไปด้วยอันตรายครั้งนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้หรือไม่ก็ต้องตามไปลุ้นกันสามารถรับชมได้ทาง True ID เรื่องต่อมาคู่สารสวรรค์สร้างที่ได้คู่พระนางอย่างหลุนเจียหลุนมาประกบคู่กับหวังเฮอรุ่นเมื่อเผ่าผู้สงครามที่ทันเทพสาพันปีแต่กลับหาทางหลุดพ้นโดยไม่สนวิธีซึ่งขัดต่อกฎสวรรค์จึงถูกราชครูแห่งเผ่าจิ้งจอกและสำนักเซียนของเผ่ามนุษย์รวมมือกันกำจัดจนหมดสิ้นแต่ทว่าพระเอกสายเลือดผสมเผ่าผู้สงครามและมนุษย์กับรอดชีวิตมาได้แต่ไม่อาจหลุดพ้นจากทันเทพมีเพียงต้องเกิดใหม่เป็นมนุษย์ที่ต้องผ่านด่าน5ประการคือเปลี่ยนหนังเนื้อกระดูกเลือดและหัวใจซึ่งแต่ละด่านต้องผ่านความเป็นตายและยังต้องหาผู้ที่มาเชื่อมพันธสัญญาเลือดดังนั้นจึงใช้ตัวตนของนักโทษประหารเพื่อผ่านด่านแรกและได้แต่งงานทำพันธสัญญาเลือดกับเธอผู้บำเพ็ญจาก1 ใน 12สำนักเซียนที่จิตใจดีมีคุณธรรมผู้มีพลังแข็งแกร่งในร่างแต่กำเนิดแต่เพราะมีชะตาสามีตายจึงหาคนมาแต่งงานจัดพลังอัปมงคลไม่ให้ทำร้ายคนรักภายหน้าจึงเลือกนักโทษประหารอย่างเขาเพื่อที่จะได้ไม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์แต่มันกลับไม่จบแค่นั้นเพราะการพบกันของทั้งคู่มันได้ค่อยๆนำพาพวกเขาไปพบกับโชคชะตาอุปสรรคและความรักที่สวรรค์ลิขิตไว้ร่วมกันสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องต่อมาเพียงพบพานดั่งภาพฝันที่ได้รู้หยางมาประกบคู่กับจู่เจิ้งถิงเป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวในสถานการณ์ที่จิ้งหลานเกิดโรคระบาดผู้คนล้มตายจำนวนมากเพราะตำรับยาแผ่นเดียวทำให้หัวหน้าสำนักหมอหลวงตระกูลหานถูกใส่ร้ายว่าเป็นกบฏทั้งตระกูลถูกฆ่าล้างตำราแพทย์ถูกสั่งเผาห้ามสืบทอดตลอดกาลเธอถูกช่วยไว้และเติบโตมาในเมืองชายแดนฝั่งศัตรูเรียนรู้ต่อยอดวิชาแพทย์ของตระกูลวันเวลาผ่านไปเธอจึงวางแผนใช้การแต่งงานเพื่อกลับเข้าไปช่วยบุตรชายของท่านอาซึ่งเป็นทายาทที่หลงเหลืออยู่เพียงคนเดียวของตระกูลหานแต่แผนการของเธอกลับล่มเพราะเขาแม่ทัพผู้เก่งกาจแต่กลับซ่อนอาการป่วยที่รักษาไม่หายไว้เนิ่นนานดังนั้นเธอจึงยื่นข้อเสนอรักษาเพื่อแลกกับการที่เขาไม่ส่งเธอกลับต่อมาเขาได้รู้ว่าเธอคือคนที่ช่วยชีวิตไว้ตอนเด็กและยังเป็นคนในใจที่เขาคิดถึงมาโดยตลอดดังนั้นจึงแอบช่วยสืบเรื่องน้องชายที่ถูกทรมานมานานหลายปีแต่ม้วนคดีกับว่างเปล่าทำให้นางเอกสงสัยว่าคนที่สั่งฆ่าล้างตระกูลเธอมีความแค้นอะไรกันแน่ซึ่งก็มีเขาที่รับปากว่าจะช่วยสืบหาความจริงจนต่อมาความใกล้ชิดมันก็ได้เปลี่ยนเป็นความรักที่พวกเขาร่วมมือกันต่อสู้กับการแย่งชิงอำนาจอันดุเดือดพวกเขาจะก้าวผ่านมันไปได้อย่างไรก็ต้องตามไปลุ้นกันสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องต่อมาบทเพลงแห่งนางงิ้วเรื่องนี้นำแสดงโดยจางเจียอี้หลิวเฮาฉุนและฉินไห่ลู่เป็นซีรีส์น้ำดีอีกหนึ่งเรื่องที่ถึงแม้การโปรโมทจะไม่มากเท่าไหร่แต่กระแสตอบรับกลับดีเกินคาดใครที่ยังไม่ดูต้องห้ามพลาดนะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของอีฉินเด็กสาวจากครอบครัวยากไร้ที่โชคชะตาพลิกผันเมื่อผู้เป็นลุงพาเขารับการคัดเลือกสู่คณะงิ้วที่มีชื่อเสียงซึ่งมันก็ไม่ง่ายสำหรับเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยและด้วยกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดทำให้เธอต้องเผชิญกับความยากลำบากสารพัดไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมสุดโหดการแข่งแย่งชิงดีการถูกกลั่นแกล้งจากความริษยาตลอดจนแรงกดดันจากโลกแห่งวงการการแสดงที่โหดร้ายและไม่เคยปราณีใครแต่เพราะสถานการณ์บังคับทำให้เธอต้องสู้และด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่นบวกกับหัวใจที่แข็งแกร่งและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาทำให้เธอค่อยๆพัฒนาฝีมือจนก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นและเป็นที่ยอมรับจนได้แต่ยิ่งเธอประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ความสุขที่แท้จริงของเธอกลับค่อยๆห่างหายไปทุกทีและเข้าใกล้ความโดดเดี่ยวมากขึ้นเรื่อยๆตามไปลุ้นกันนะคะว่าเส้นทางชีวิตท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยที่สังคมการต่อสู้ของผู้หญิงเต็มไปด้วยข้อจำกัดนี้เธอจะผ่านมันไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาวาสนารักลิขิตใจที่ได้คู่พระนางอย่างชื่อซามาประกบคู่กับเหรินมินซีรีส์สุดฟินอีกหนึ่งเรื่องที่แอดอยากแนะนำเมื่อคุณหนูใหญ่ตระกูลกู้ที่พอถูกทำนายว่ามีดวงขวางทางเติบโตของผู้เป็นบิดาจึงถูกครอบครัวทอดทิ้งให้โตมากับยายฝั่งตระกูลจี้ที่เชี่ยวชาญด้านการค้าทำให้เธอเกลียดผู้เป็นพ่อเข้าไส้แต่กลับเติบโตมาอย่างดีจากการเลี้ยงดูของยายเธอฉลาดเอาตัวรอดเก่งแถมฟาดหมดไม่สนใครร้ายมาร้ายกลับไม่โกงแต่การได้เจอกับเขาแต่เท้าเฉินผู้สุขุมที่เต็มไปด้วยความฉลาดและแผนการที่ยากจะคาดเดาซึ่งเขาเข้ามาอยู่ในจวนและยายเธอร่วมงานกับเขาชายผู้มีอุดมการณ์อันแน่วแน่ที่จะปฏิรูปภาษีใหม่จัดการกับขุนนางผู้คิดคดให้แผ่นดินกลับมาสงบสุขซึ่งเขาเก่งเด็ดขาดและเลือดเย็นจนทำให้เธอแอบกลัวแต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เธอต้องมาอยู่กับบิดาที่เธอเกลียดมาตลอดชีวิตจนค่อยๆถูกดึงเข้าสู่เกมการแย่งชิงอำนาจแต่เขากลับคอยช่วยเหลือเธอตลอดและเธอก็คอยซัพพอร์ตเขาเช่นกันจนมันได้ก่อตัวเป็นความรักแบบไม่รู้ตัวตามไปลุ้นกันนะคะว่าภาระหน้าที่ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและอันตรายนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้หรือไม่สามารถรับชมได้ทาง True Vision Now เรื่องต่อมาจันเจ้าตะลุยยุทธภพ
เรื่องนี้นำแสดงโดยหยางหยางจางรัวหนานและฝางอีหลุนซีรีส์จีนย้อนยุคสืบสวนที่บอกเล่าเรื่องราวของจันเจ้าองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์เก่งกาจและยุติธรรมแมวหลวงชุดแดงแห่งซานไคฟงที่เพราะเพื่อนของเขาไปล่วงรู้ความลับบางอย่างจึงถูกใส่ร้ายและตามเก็บแต่ก่อนสิ้นใจได้ขอให้พระเอกนำจดหมายไปส่งให้เมืองหลวงให้ได้ทำให้เขาต้องกลายเป็นคนที่ทางการหมายหัวแทนอีกทั้งคนของสำนักต่างๆในยุทธภพต่างก็ต้องการของสิ่งนี้เช่นกันทำให้เขาถูกทั้งคนฝ่ายธรรมะและอาธรรมไล่ล่าไม่หยุดจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่การได้เจอกับเธอคุณหนูใหญ่ตระกูลหัวผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมแห่งสำนักเขาลิงหลงที่เก่งทั้งบุญและบู๊และไปวีทังหนูคนแพ้ผู้หล่อเหลาเก่งกาจแสนเจ้าเล่ห์แต่รักในความยุติธรรมถึงแม้ว่าแต่ละคนจะต่างที่มาแต่พวกเขากลับมีอุดมการณ์เดียวกันต่อมาได้นำพาพวกเขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีใหญ่ที่อาจเกี่ยวพันกับทั้งเซียงโจวและผู้มีอำนาจที่สามารถพลิกฟ้าพลิกดินได้แต่ภายใต้อำนาจมืดนี้พวกเขากลับเชื่อว่าความยุติธรรมจะต้องปรากฏอีกครั้งเรื่องนี้ยังรอสมมงองครักษ์จันทร์จริงๆค่ะทุกคนใครชอบซีรีส์แนวสืบสวนท่องยุทธภพต้องห้ามพลาดนะสามารถรับชมได้ทาง Disney+ เรื่องต่อมากงสีสีหมึกเรื่องนี้นำแสดงโดยหยางจื่อและหานตงจวินเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทอดเรื่องราวในยุคของราชวงศ์หมิงซึ่งตระกูลหมึกชั้นดีของฮุยโจต่างส่งหมึกเข้าประกวดเพื่อได้สิทธิ์ในการทำหมึกบรรณาการและสิทธิ์นั้นก็ตกเป็นของตระกูลหลี่ตระกูลทำหมึกอันดับหนึ่งที่สืบทอดมานานนับร้อยปีแต่ระหว่างส่งหมึกเข้าเมืองหลวงกับเกิดเหตุการณ์บางอย่างทำให้มีราชองค์การยกเลิกสิทธิ์และให้ตระกูลลั่วของพระเอกได้เป็นผู้ถวายหมึกแทนทำให้ปู่นางเอกยอมรับโทษลบชื่อออกจากทำเนียบตระกูลและสัญญาจะรักษาสูตรหมึกของตนจนตัวตายและไม่ทำหมึกอีกครอบครัวที่เคยสุขสบายกลายเป็นต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดแต่คนในตระกูลก็ยังตามราวีไม่เลิกไม่ว่าพวกเขาจะถอยขนาดไหนก็ยังถูกกดให้ตกต่ำอยู่ดีดังนั้นเธอจึงจะใช้หมึกช่วงชิงทุกอย่างกลับคืนมาด้วยตนเองให้ได้จึงขอให้ปู่สอนการทำหมึกซึ่งมันก็ไม่ง่ายเพราะในยุคนั้นการทำหมึกเป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับผู้หญิงแต่เธอกับมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและการได้พบกับเขาคุณชายรองตระกูลลั่วที่ต้องการฟื้นฟูกิจการหมึกของครอบครัวที่เสียไปเช่นกันทั้งคู่จึงร่วมมือทางธุรกิจซึ่งต่อมามันได้กลายเป็นความรักที่พวกเขาร่วมมือต่อสู้ไปด้วยกันตามไปลุ้นกันนะคะว่าบนเส้นทางการทำหมึกที่เต็มไปด้วยอุปสรรคนี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทางไอฉีอีเรื่องต่อมาพลิกชะตาเหนือฟ้าที่ได้คู่พระนางอย่างโจอี้หรานมาประกบคู่กับเฉินตูหลิงเล่าเรื่องราวของบุตรสาวแม่ทัพที่เติบโตในค่ายทหารชายแดนทะเลทรายตั้งแต่เด็กเธอเห็นพ่อออกรบเพื่อปกป้องแผ่นดินอย่างสุดกำลังทำให้เด็กคนหนึ่งคิดว่าพ่อไม่รักอย่างเพราะอยากใช้ชีวิตเป็นหญิงสูงศักดิ์ที่งดงามเพรียบพร้อมเหมือนกับแม่ที่พ่อเคยเอ่ยถึงโดยไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงคำโกหกเพื่อให้เธอห่างไกลจากอำนาจมืดของวังหลวงแต่ก็ไม่เป็นผลจนถูกหลอกใช้จากองค์ผู้โลภในอำนาจทำให้เธอและพ่อถูกเขากำจัดอย่างเลือดเย็นเธอจากไปพร้อมความแค้นและความรู้สึกผิดในใจแต่ทว่ากลับได้รับโอกาสให้มีชีวิตใหม่อีกครั้งก่อนเกิดกบฏในวันแต่งงานดังนั้นครั้งนี้เธอจะทำทุกวิธีทางเพื่อหยุดยั้งกบฏจนได้กลายเป็นองค์หญิงใหญ่และมีเขาเสียเยี่ยนไหลจากตระกูลทรงอำนาจผู้ที่การมีอยู่ของเขากลับไม่ถูกยอมรับจากคนในตระกูลแต่เธอกลับมองเขาเป็นตัวซีเครตที่หันมาเมื่อไหร่ก็เจอตามไปลุ้นกันนะคะว่าภายใต้การแย่งชิงอำนาจสุดหินที่ต่างคนต่างใส่หน้ากากเข้าหากันเพื่อผลประโยชน์นี้พวกเขาจะผ่านมันไปได้อย่างไรสามารถรับชมได้ทางโยคูเรื่องต่อมาชายาเคียงคไทยเรื่องนี้ได้คู่พระนางอย่างเฉิงเลยมาประกบคู่กับไปลู่ซีรีส์ย้อนยุคแก้แค้นที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของเยียนหลีคุณหนูผู้ฉลาดและเก่งรอบด้านแต่กลับซ่อนความเจ็บปวดไว้ลึกสุดใจซึ่งตาของเธอเป็นอาจารย์ใหญ่ในสำนักศึกษาหลีซานที่บรรดาเหล่าขุนนางเกือบครึ่งในราชสำนักล้วนมาจากที่นั่นแต่ต่อมาเพราะเหตุการณ์แย่งชิงอำนาจทำให้เกิดการสูญเสียครั้งใหญ่สถานศึกษาถูกปิดและถูกควบคุมโดยราชสำนักและไม่มีใครรู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นกันแน่นางเอกจึงต้องใช้ชีวิตอยู่ในนั้นหลายปีผ่านไปเธอได้ลงจากเขาเพื่อแต่งงานตามสัญญามั่นหมายตอนเด็กกับอองหนุ่มรูปงามแต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเธอถูกถอนมั่นและได้แต่งงานกับอองพิการที่ครอบครัวต้องโทษแทนแต่ทว่าเขากลับเป็นคนที่เคยช่วยเธอไว้ในอดีตจึงอาสารักษาเขาจนหายและได้กลับมารับตำแหน่งใหม่ในราชสำนักทั้งคู่ใช้ชีวิตสามีภรรยาที่ต่างเก็บซ่อนบาดแผลจากการแตกสลายในอดีตของตัวเองไว้จนกลายเป็นความยึดติดทำให้พวกเขามีแค่เพียงเป้าหมายเดียวในชีวิตนั่นก็คือการแก้แค้นจนมองข้ามความรักที่ทั้งคู่มีต่อกันซึ่งต่อมามันค่อยๆนำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวความจริงที่ถูกซ่อนไว้ในอดีตเรื่องนี้ดิ่งมากค่ะทุกคนแต่ใดๆคือไปลู่ถ่ายทอดออกมาได้อินมากใครที่ตับยังไหวก็ไปดูกันสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องต่อมาบุปผาคู่บัลลังก์เรื่องนี้นำแสดงโดยหลี่อี้ถงเจิงซุนซีและตึงเว่ยซีรีส์ย้อนยุคเบาสมองที่ดราม่าไม่มากเล่าเรื่องราวในอดีตที่เพราะเจ้าเมืองเสียชีวิตทำให้เกิดการแย่งชิงอำนาจบ้านเมืองเกิดภัยพิบัติทำให้ผู้คนบาดเจ็บล้มตายได้รับความเดือดร้อนทั่วหน้าต่อมาเก้าตระกูลใหญ่ได้หนุนฉีเจิงชายคนเล็กตระกูลฉีขึ้นตำแหน่งแทนแท้จริงแล้วเขากลับเป็นเพียงเครื่องมือของผู้มีอำนาจเหล่านั้นต้องคอยทำตามคำสั่งไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจจึงซ่อนความสามารถที่แท้จริงไว้ทำตัวเสเพไปวันๆกระทั่งได้แต่งงานกับเธอบุตรสาวตระกูลฟ้านผู้เฉลียวฉลาดงดงามและจิตใจดีหนึ่งในเก้าตระกูลใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจนทำให้ตระกูลตกต่ำจึงเปิดสำนักศึกษาสอนหนังสือให้กับเด็กในหมู่บ้านหาเงินจุนเจือครอบครัว
แต่ก็ยังไม่พอกระทั่งตระกูลใหญ่เสนอเงินให้เธอ500ตำลึงเพื่อแลกกับการแต่งงานกับเจ้าเมืองให้เธอคอยควบคุมเขาก็ตอบตกลงไปเลยสิคะแต่ทว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเธอก็คือการสอบเข้าเป็นขุนนางเพื่อหวังช่วยให้คนในเมืองที่เดือดร้อนกลับมาลืมตาอ้าปากได้ซึ่งก็ตรงกับเป้าหมายของเจ้าเมืองที่ต้องการเปลี่ยนอนาคตของ9นครให้ชาวบ้านมีชีวิตสุขสบายอีกครั้งจนมันได้กลายเป็นความรักที่ทั้งคู่ร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่าขุนนางที่มีใจคิดคดต่อบ้านเมืองสามารถรับชมได้ทางiQIYIปิดจบกันที่ซีรีส์เรื่องสุดท้ายของครึ่งปีแรกกันนั่นก็คือเรื่องหอมกลิ่นพันลี้ที่ได้คู่พระนางเคมีดีอย่างซงเวยหลงมาประกบคู่กับจุ๋ยจิ้งอีซีรีส์แนวเทพเซียนแฟนตาซีที่ได้เล่าเรื่องราวของเหลยซิ่วหยวนที่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาและพี่ชายต้องหลบหนีจากการตามล่าจนพี่ชายได้รับบาดเจ็บสาหัสมีเพียงต้องตามหาจิ้งจอก9หางที่อาศัยอยู่ในร่างของเด็กสาวคนหนึ่งให้เจอและกำจัดเธอเพื่อให้จิ้งจอกปรากฏตัวทำให้ได้เจอกับเธอเสี่ยวปังฉุยหรือเจียงหลี่เฟยเด็กสาวกำพร้าจากชิงชิวผู้มีตัวตนลึกลับแต่เธอกลับฉลาดและเอาตัวรอดเก่งเพราะอาจารย์หายตัวไปและได้บอกให้เธอไปตามหาศิษย์พี่ใหญ่ที่สำนักศึกษาจึงต้องมาสมัครเรียนที่นี่กระทั่งทั้งคู่ได้เข้าสำนักศึกษาพร้อมกันซึ่งความใกล้ชิดมันกลับทำให้เขาไม่อยากฆ่าเธอจากศัตรูก็เริ่มกลายเป็นคู่หูสู่คนรู้ใจที่แม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคมากมายแค่ไหนพวกเขาก็ยังอยากปกป้องกันและกันพร้อมกับค่อยๆพบความจริงบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ในสำนักศึกษาแห่งนี้ทั้งคู่จึงเริ่มสืบหาความจริงซึ่งต่อมามันได้นำพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักในอดีตของทั้งคู่รวมทั้งตัวตนที่ถูกซ่อนไว้ส่วนจะฟินหรือตับพังไหมก็ต้องตามไปลุ้นกันสามารถรับชมได้ทางยูคู่ และนี่ก็คือ20ซีรีส์ย้อนยุคน่าดูที่แอดรวบรวมมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบก็อย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะหรือมีเรื่องไหนนอกเหนือจากนี้อยากแนะนำก็มาเม้นต์ที่ใต้คลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย